วันนี้เรามาพบกันในช่องออสตินแฮร์ค่ะวันนี้นะคะว่านมีเคล็ดลับสำหรับคนที่ผมเสียผมชี้ฟูนะคะหรือว่าผมเนี่ยพันกันจนหวีไม่ได้ต้องมาดูคลิปนี้เลยนะเพราะว่าเรามีเคล็ดลับที่จะทำให้ทุกคนกลับมาผมสวยแล้วก็หายพันกันแบบสุดๆเลยค่ะด้วยเคล็ดลับง่ายๆนะคะที่สามารถทำได้เองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะเลยค่ะนั่นก็คือนี่เลยค่ะสเปรย์ DIY ลดผมพันกันนะคะซึ่งเป็นหนึ่งตัวช่วยที่ว่านชอบใช้ในช่วงนี้เลยค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะคะว่าเจ้าสเปรย์ DIY นี้ทำยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง Austin Hair ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปทำผมใหม่ๆถ้าทุกคนกดกันแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะทุกคนเราก็จะต้องรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้ผมของเราเนี่ยพันกันเป็นสังกะตังค่ะสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ผมของเราแห้งเสียขาดความชุ่มชื้นแล้วก็สุขภาพผมไม่ดีนะคะอย่างผมว่าเนี่ยก็คือพันกันเป็นสังกะตังแบบสุดๆไปเลยค่ะนี่นะคะก็คือสภาพเส้นผมของว่านะคะวิธีแก้ก็คือง่ายมากๆเลยค่ะแค่เลือกใช้แชมพูและครีมนวดผมให้เข้ากับสภาพเส้นผมว่าเลือกใช้นี่เลยค่ะ Dove Nourishing Oil Care Shampoo และครีมนวดสูตรขวดสีทองเพราะว่าเขามี Nutri Oil ที่จะช่วยให้ผมของเราลื่นจัดทรงง่ายลดผมชี้ฟูในทันทีแล้วก็ยังจะช่วยลดการพันกันของเส้นผมด้วยนะคะใครที่มีเส้นผมไม่ค่อยดีสามารถหมักทิ้งไว้5นาทีได้ก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มลื่นยิ่งขึ้นไปอีกมาถึงวิธีทำสเปรย์นะคะโดยที่เราจะผสมน้ำสะอาดครึ่งถ้วย Dove Nourishing Oil Care Dairy Hair Vitamin น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันละหุง1ช้อนชาหากใครยังมีกลิ่นหอมๆก็สามารถใส่กลิ่นตามความชอบได้เลยผสมลงในขวดสเปรย์ทีนี้เราก็จะได้สเปรย์ DIY แล้ววิธีใช้นะคะก็คือง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนเพียงสเปรย์ลงบนผมหมาดๆเพียงเท่านี้นะคะผมของเราก็จะลื่นแล้วก็พันกันน้อยลงหลังจากที่เราฉีดสเปรย์แล้วเราจะใช้หวีซี่ใหญ่ๆหวีผมไปด้วยหลังจากนั้นเราก็จะใช้ไดร์เป่าผมจนแห้งและสามารถเซตผมได้ตามต้องการโดยที่ผมของเราเนี่ยพันกันน้อยลงจากตอนแรกแบบสุดๆเลยค่ะนอกจากจะทำง่ายแล้วยังช่วยให้ผมลื่นลดผมชี้ฟูได้เลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง Austin Hair นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปทำผมใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ว่านก็ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย